measure of location measure of location คือเป็นการบอกว่าไอตัวมีข้อมูลที่เรียงลำดับอยู่แล้วนะเอาข้อมูลเรียงลำดับแล้วว่าตัวที่ตรงเนี้ยจุดๆตรงเนี้ยมันมีค่าเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นมันก็จะบอกว่าquartile ที่1 first quartile เป็นเท่าไหร่คือแบ่งข้อมูลเป็น4ส่วนไอ้ส่วนที่เป็น first quartile มีค่าเท่าไหร่นะครับข้อมูลนี้เรานะ first quintile เป็นเท่าไหร่ first decile เป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับนี่คือโจทย์เกี่ยวกับ measure of location ก็ต้องจำใช่ไหมอาจารย์ต้องจำสูตรนี้จำไปสูตรนี้ ly เท่ากับ n บวก1 n คือจำนวนข้อมูลนะเอาข้อมูลมาบวก1ก่อนแล้วคูณด้วย y หารด้วย t ก็จะได้ตำแหน่งแล้วว่ามันเป็นตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับโดย t ก็ขึ้นอยู่ว่ามันเป็นการแบ่งให้แบ่งเป็น quintile quartile หรือ decile ใช่ไหมอย่างเช่นถ้าเป็น first quartile ใช่ไหม y ก็เป็น1 t ก็เป็น4ถ้าเป็น third quartile ใช่ไหมก็ y ก็เป็น3 t ก็เป็น4ถูกไหมถ้าเป็น second quintile นะครับเพราะว่า quintile ก็แปลว่าอันนี้ก็เป็น2อันนี้ก็เป็น5แต่คุณต้องรู้ว่าแต่ละตัวความหมายเนี่ยคือแบ่งเป็นกี่ส่วนบ้างนะเถอะคอไทยคือแบ่งเป็น4ส่วนควินไทยคือแบ่งเป็น5ส่วนเดซายคือแบ่งเป็น10ส่วนเปอร์เซ็นต์ไทยคือแบ่งเป็น100ส่วนแต่ว่าทุกครั้งที่คำนวณอย่าลืมว่าเอา n ตรงเนี้ยต้องบวก1เสมอ ตัว y คืออะไรนะครับ y คือบอกว่าถ้าหากว่าเป็น first quartile ใช่ไหม y คือ1 t คือ4อ๋อคือถ้าเป็น third quintile ฉันดูที่ว่ามันเป็น first เป็น third ตรงเนี้ยถ้าเป็น third quintile y คือ3 t คือ5แต่ว่ามันจะมีแค่นี้ใช่ไหมคอไทยกินไทย คอไทยคือไซน์ไทยเดซายเปอร์เซ็นต์ไทยใช่ครับพี่ครับ คอไทย ไม่มีส่วนวิเคราะห์คือแบบนี้แหละนะครับก็คือมี8นะครับ10 12 13 15 17 17 18 19 23 24แสดงว่ามาเรียนกันแล้วนะมีข้อมูลทั้งหมดกี่ตัวมีทั้งหมด11ตัวถูกป่ะเวลาเราหาว่าเขาให้หา third quartile นะครับ third quartile นะครับชั้น n ของเราคือเท่าไหร่11ตัวใช่ไหมเราต้อง n เป็นบวกเลยคูณด้วย third คือตัวที่3ใช่ไหมก็คือ3ใน4ของตัวทั้งหมดเนี่ยครับก็คือ3ส่วน4มันก็ได้บอกว่าเป็นตัวที่9ฉะนั้นเราก็ไปดูนับดูที่ไอ้ตัวที่9เลยมันคือตัวไหนก็คือตัวนี้ก็ตอบ19เห็นไหมอันนี้คือ third quartile ของข้อมูลตัวนี้ก็คือ19จะรู้ได้ไงว่าทีมนักศึกษาคือเขาบอกเป็นคอไทยคอไทยคือแบ่งเป็น4ส่วนอันนี้คือข้างล่างคือแบ่งเป็นกี่ส่วนไอ้ข้างบนเอาส่วนที่เท่าไหร่ถ้าออกมาสมมติว่าผลลัพธ์ออกมาแล้วL ตรงนี้นะครับมันบวกลบคูณหารมาแล้วเป็นตัวเลขเนี้ยเป็นตัวที่ 77.39 ทำไงวะมันไม่ลงตัวเมื่อกี้มันพอดีใช่ไหมลงตัวเป็นตัวที่9ใช่ไหมแล้วออกตัวนี้เลยลงตัวเป็นตัวที่ 77.39 ต้องทำอย่างนี้นะต้องหาว่าและตัวที่77มันเป็น A นะครับตัวที่78มันเป็น B ถูกไหม5นะที่ได้ตัวที่75เป็น A ตัวที่78เป็น B แล้วบอกงั้นเอาดูซิจากตรงเนี้ยจาก77ไปอีก0.39ของระยะตรงเนี้ยเป็นเท่าไหร่ระยะตรงนี้คือ B ลบ A ถูกไหมเอา0.39มาคูณใช่ไหมแล้วบวก A เข้าไปเทคนิคนี้นะเขามีชื่อนะเขาเรียกว่า linear interpolation นะครับมันตรงมาได้เท่าไหร่ เดี๋ยวดูตัวอย่างอันนี้ตรงนี้ไม่มีตัว A ตรงนี้ แล้วเราปัดลงไม่ได้หรอแบบ ไม่ได้เดี๋ยวไปออกดูตัวอย่างเนี้ยนะครับถือว่าต้องถามว่าที่เปอร์เซ็นต์ไทที่40ของข้อมูลตัวเนี้ยนะครับข้อมูลเขาเรียงมาให้แล้วนะนี่ข้อมูลเรียงให้แล้วซึ่งข้อมูลมีทั้งหมดเนี่ย20ตัวถูกไหมฉะนั้นถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ไทแปลว่าแบ่งเป็น100ส่วนตัว t ก็ต้องเป็น100ใช่ไหมหาตัวที่เปอร์เซ็นต์ไทที่40ฉะนั้น y ก็เป็น40ถูกป่ะแล้วก็คำนวณออกมาได้ ly ออกมาที่ 8.4 แล้วก็บอกงั้นเป็นตัวที่8เป็นเท่าไหร่ตัวที่8เราก็นับมาได้6ตัวที่9เรานับมาได้7ถูกไหมเราถามว่าไอ้ตัวที่ 8.4 ก็คือบอกว่างั้นมันก็คือระยะตรงนี้คือ 1% ใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้ก็คือ 0.4 ของ 1% ถูกไหมแล้วไปบวกกับ6ก็เป็น 6.4
เคนะครับนี่แหละนะครับ ตกลงอ๋อเราไม่ได้ตอบเป็นตัวที่เท่าไหร่หรอ เราไม่ตอบตัวที่ไหนเราตอบว่ามันเป็นค่าเท่าไหร่ดูในตัวอย่างโจทย์เนี่ยนะครับเขามีข้อมูลของกองทุนทั้งหมด13กองทุนนะครับมี13กองทุนเรียงลำดับตรงนี้นะครับก็คือเขาถาม first pin time ของข้อมูลตัวนี้ first pin time t คือ5ใช่ไหมแล้วก็ y คือ1ถูกไหมแล้ว n คือกี่ตัว n เป็นเขามีกี่ตัว13ตัวใช่ไหมแต่เราจะดูว่าเราต้อง n มาหมด1ถูกป่ะงั้นก็คำนวณมาได้เป็น 2.8 ใช่ไหม2.8 แล้วก็บอกว่าไอ้ตัวที่2คือ 10.12 ตัวที่3คือ 10.84 ฉะนั้นไอ้ตรงนี้คือบวกอีก0.8ของระยะตรงเนี้ยนะครับบวกเข้าไปถูกป่ะก็หาก่อนว่าไอ้ตรงนี้เท่าไหร่แล้วคูณ0.8แล้วบวกจากนี้เข้าไปคราวนี้มาดูโจทย์บรรยายต้องถามว่าอะไรต้อง first pin time มากกว่า median first pin time มากกว่า first design first pin time มากกว่า first quartile หลังๆชี้เลยชอบออกแบบนี้นะแบบว่าบรรยายเนี่ยแล้วมันวัดได้ชัดเจนเลยคุณรู้จริงว่าคำนวณนี้แบบว่ามันแค่จำวิธีการมามันก็คำนวณได้แต่ตรงนี้คุณต้องรู้จริงถึงตอบมันได้หรือเปล่าตอบได้ไหมข้อเอไม่ใช่ข้อสามไม่ใช่ ไม่ใช่น่าจะมีใช่ไหมใครมีคำตอบอีกไหม ซีเหมือนเท่ากันเลย เดี๋ยวให้ดูนี่ first design คือถ้า design เราต้องแบ่งเป็น10 ส่วนถูกป่ะดังนั้น first design มันก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละเพราะแบ่งเป็น10 ส่วนใช่ไหม first pin time มันแบ่งเป็น4 ส่วนก็เลยต้องอยู่ประมาณตรงเนี้ยใช่ไหมเขาทีอันนี้เป็น5 ส่วนอันนี้เป็น4 ส่วนมีเลียนอยู่ตรงนี้ฉะนั้นข้อแรก first pin time ว่าของมีเลียนเป็นไม่ได้อยู่แล้วข้อ2เนี่ยถูกต้องก็คือตัวนี้มากกว่าตัวนี้ข้อ3ตัว first pin time จะมากกว่าตัวนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะอันนี้แบ่งเป็น4 ส่วนถูกป่ะต่อมานะเขาก็มีข้อมูลแบบนี้แหละนะครับแล้วหาที่ first pin time หรือที่ 80% time นะครับทีมก็ทำเหมือนเดิมเนาะก็ใช้ถ้าเราจะใช้ t เป็น100ก็ต้องใช้ y เป็น80ถูกป่ะแต่ถ้าเราจะใช้ t เป็น4อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรถ้าใช้ t เป็น5อันนี้ก็ต้องเป็น4ปัดได้เหมือนกันปัดคือเป็น first pin time หรือว่าเป็น 80% time เท่ากันปัดฉะนั้นก็ n ทั้งหมดมีข้อมูลทั้งหมดกี่ตัวนะก็นับไปทั้งหมด n ก็คือ10 ตัวก็แทนค่าสูตรไปนะครับก็ได้ว่ามันเป็นตัวที่ 8.8 แล้วก็ตัวที่8กับตัวที่9ใช่ไหมมาหา interpolation ก็ได้24.2แค่นี้แหละครับโอเคต่อนะครับเรื่อง dispersion นะครับ dispersion คือตัว central tendency ถ้าเมื่อกี้มันมาตัวที่ 9.4 9.4 ใช่ไหมนี่มีกี่ตัว ถ้ามันถึงแบบตัว 10.1 นี้เป็นไปได้แต่ตัวสุดท้ายแล้วมันมีเศษเลยอ่ะ มันจะเป็นไม่ได้ ตัวที่ 10.1 ไม่ได้อะ เป็นไปได้เพราะว่ามันเป็น n บวก1ถูกไหม แล้วมันทำยังไงถ้ามันเคยทำ interpolation เลย ถ้ามันเป็นตัวทำเกินตัวสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ต้อง interpolation แล้วมันคือตัวสุดท้ายแล้วมันคือตัวสุดท้ายแล้วแหละถูกไหมครับ distortion นะครับเมื่อกี้มีเรื่อง central tendency คือตัวตรงกลาง
dispersion คือบอกกำลังจะบอกว่าข้อมูลของเราอ่ะมันห่างจากตัวตรงกลางมากน้อยขนาดไหนนะครับคือมันกระจายตัวอยู่ใกล้ๆตัวตรงกลางหรือกระจายตัวห่างๆตัวตรงกลางนี่คือ dispersion ก็จะมีการวัดคือ range mean absolute deviation variance แล้วก็ standard deviation 4 ตัว range ก็คือถ้า max ลบ mean นั่นแหละคือ range นะครับ max ลบ mean ก็คือ range ไม่รู้ถ้าออกก็จำได้มันก็หมูใช่ไหมแต่ถ้าจำไม่ได้มันก็เสร็จอะ mean absolute deviation ชื่อมันตรงไปตรงมานะก็บอกว่า mean ของดูซิว่าข้อมูลแต่ละตัวมันห่างจากตัวตรงกลางเท่าไหร่มีเท่าไหร่ก็คือเอาข้อมูลแต่ละตัวลง mean ใช่ไหมแล้วมาทำ absolute ไงแล้วก็รวมกันแล้วก็หารด้วย n ใช่ไหม absolute คือถ้าข้อมูลเป็นลบก็กลับจะมาให้เป็นบวกแค่นั้นเองในความหมาย absolute นะครับก็เอาข้อมูลมาลบตัวตรง mean ใช่ไหมแล้วทำให้มันเป็นบวกซะทำอย่างนี้ทุกตัวแล้วรวมกันแล้วหารด้วย n การที่เอาข้อมูลแต่ตัวลบ mean ก็คือบอกว่ามันห่างจากตัวกลางเท่าไหร่แล้วก็เอามารวมกันก็คือแล้วก็มาเฉลี่ยว่าโดยเฉลี่ยแล้วห่างจากตัวกลางเท่าไหร่บางคนอาจจะมางงตรงนี้กับไอ้ property ของ mean เฮ้ย property ของ mean เฮ้ยมันดูแล้วอย่างนี้มันหาร n มันไม่ได้เป็นศูนย์หรอวะ property ของ mean บอกว่าเอา x ลบ mean ใช่ไหมรวมกันมันเป็นศูนย์ถูกป่ะไอ้เมื่อกี้ก็คือ x ลบ mean เหมือนกันหรือว่ารวมกันอย่าลืมนะอันนี้เราไม่มี absolute คือลบกันไปติดลบก็เอามารวมกันตรงๆใช่ไหมแต่เมื่อกี้นี้คือถ้ามันติดลบให้เอามาทำเป็นบวกก่อนถูกป่ะต่างกันตรงนี้นะครับvariance กับ standard deviation variance บอกว่าไม่เอาการทำเป็นบวกไม่เอาทำเป็น absolute variance บอกว่าให้เอาลบกันแล้วยกกำลังสองถูกไหมก็เป็นบวกใช่ไหมแล้วสุดท้ายก็หารด้วย n ก็จะเป็น variance เอา variance มาถอด square root มันก็จะกลายเป็น standard deviation นะครับแต่มันจะมีอยู่ติดนึงว่าถ้าเป็น mean เนี่ยถ้าเป็น mean ของ population หรือ mean ของ sample อะเราหารด้วย n เสมอแต่ถ้าเป็น variance ของ population กับ sample จะไม่เหมือนกันนะถ้าเป็น population ให้หารด้วย n แต่ถ้าเป็น sample เราจะหารด้วย sample size ลบ 1อันนี้คือสิ่งที่ต้องจำไปก่อนเดี๋ยวเหตุผลจะอยู่ในบทเกือบสุดท้ายว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ฉะนั้นสิ่งที่ต้องจำคือถ้าเป็น population นะครับตอนหา variance ให้หาร n แต่ถ้าเป็น sample ตอนหา variance ให้หาร n ลบ 1นะครับแล้วตัว standard deviation คือ square root ของ variance เสมอนะครับสรุป variance นะแล้วก็มีอีกนิดนึงคือตอนที่เราเรียน mean ใช่ไหมสัญลักษณ์ของ population ที่เป็น mean ของ population เราใช้ตัว mu สัญลักษณ์ของตัว sample เราใช้ x bar แต่ถ้าเป็นตัว variance กับ standard deviation สัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับตัว population มันจะเป็นตัว sigma ครับสัญลักษณ์ที่ใช้กับ sample มันจะเป็นตัว sตัวอย่างโจทย์นะครับก็ manager นะครับมี return แบบนี้30 12 25 20 23หาเลนส์ซิเป็นเท่าไหร่เลนส์ก็คือหาซิมากสุดลบน้อยสุดใช่ไหมฉะนั้นนี่เป็น7แน่นอนถูกไหมหา mean absolute deviation ซิเป็นเท่าไหร่นะครับpopulation ตอนนี้ถ้าสมมติว่าไอ้ตรงนี้เป็น variance นะครับ population variance ตอนนี้เป็น population variance เป็นเท่าไหร่ก็คือต้องหาด้วย n ถูกป่ะแล้วก็ถ้าหา standard deviation ก็เอาตรงนี้มาถอด square root ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น sample เราก็ต้องหาด้วย n ลบ 1แล้วก็ทำเป็น standard deviation คือถอด square root นะครับอันนี้คือหา range นะครับ max ลบ mean นะครับ mean absolute deviation มันก็คือหา mean ก่อนใช่ไหมได้เท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็เอาแต่ละตัวลบตัวตรงกลางก็คือตัว mean แล้ว take absolute ใช่ไหมรวมกันแล้วหารด้วย n ถูกป่ะตรงนี้ผมไปเร็วๆนะกลับไปดูที่ภาพกันก็ได้นะฉะนั้น
ตรง population variance ก็คือแค่เอาตัวข้อมูลแต่ตัวลบมีเรายกกำลังสองมารวมกันแล้วหารด้วย n นะถ้าเป็น population ป่ะแล้วก็จากตัว variance หาเป็น standard deviation ก็คือแค่เอา variance มา cos value ก็เป็น standard deviation ละแต่ถ้าเป็น sample นะครับเราบอกว่าเวลาเราหารเราให้หารด้วย n ลบ1แทนที่จะเป็น1แล้วก็ถ้าเป็นตัว standard deviation sample ก็คือเอา variance ของ sample นั่นแหละมา cos value ก็เป็น standard deviation sample พวกนี้มีในเครื่องคิดเลขมีปุ่มเดียวกด ไม่มี มันยังไงมันก็ต้องเรียนหน้าหลายตัวครับ ผมว่ามันมีวิธีกดนะ แต่ว่าผมว่ามันก็เร็วความเร็วก็ไม่ต่างกับการกดแบบนี้ทั่วๆไป เพราะสุดท้ายคุณต้องใส่ Data ไปทีละตัวอยู่ดีถูกปะผมก็เลยคิดว่าไม่อยากจะให้จำเครื่องคิดเลขเพิ่ม เพราะจริงๆไอ้สูตรพวกนี้เราก็เรียนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ มันก็กดได้ง่ายๆอ่ะ อาจารย์ครับแล้วสรุปเราใช้ว่าแล้วในการดัดดิวิชั่นถ้าเราใช้จริง แล้วแต่เคส อันนี้เรียนไปก่อนว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเป็นตัวเรื่องของ portfolio theory อะนะเราจะใช้เป็นตัว standard deviation เรื่องของ finance น่าจะใช้เป็น standard deviation เป็นหลักอันเนี้ยมีข้อมูลแบบนี้หา sample standard deviation ผมแค่ถามมาว่าคุณคิดว่าหา n หรือหา n ลบ1 ไอ้ลบ1ถูกไหมจริงๆวิธีการก็แค่นั้นแหละนะครับมีข้อมูลแบบนี้นะครับถามว่ามี absolute deviation เป็นเท่าไหร่อันนี้ก็คือลองกลับไปทำดูได้นะครับตัวอย่างเฉลยมีอยู่แล้วนะตรงเนี้ยผมว่ามันไม่มีอะไรนะครับลองไปดูข้อไหนไม่ถูกระหว่าง A B C นี่มันแปลกสนุกก็คือทำแล้วมันบวกอยู่แล้วเป็นเพราะอะไรคือถ้าลบกันมาแล้วมันได้ลบ5ข้อใดก็ลบแล้วมันเป็น5น่าจะเป็นข้อเอกของการสอน ตัวนี้อยู่ ดู ข้อ4ตรงนี้เราสรุป ข้อ C ถ้ามี ข้อสี่อะ ข้อ A ถูกแล้ว คุณรู้เหรอว่าผมบอกเลนส์คุณดูว่าแม็กลบปีมันคือ10อ่ะคุณรู้บอกว่าลักษณะมันจะเป็นยังไงวะกระจายตัวอยู่ตรงไหนตรงกลางอยู่ตรงไหนไม่รู้เลยถูกป่ะแต่ข้อ A ถูกแล้วเลนส์ไม่บอกอะไรเลยเกี่ยวเชฟข้อ B arithmetic average DLS allow mean outweigh B x ลบ mean รวมกันเป็นเท่าไหร่ 0 หา average คือหา n ถูกป่ะมันก็ต้องเป็นเท่าไหร่0มันจะเป็น1ได้ไง อันนี้คือเขาถาม property เมื่อกี้นี้ แต่นี่คือดีกับผิด นะ คือมีคือคำตอบที่ดีแค่ว่าให้ตกอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวนะ less accurate always be will always be ข้อควรอ๋อ B ผิด C ถูกก็ทีงั้นตอบข้อนี้ต้องตอบ B ไม่ได้ตอบ C C ถูกเพราะอะไรรู้ไหม ซีถูก C ถูก mean absolute deviation always less than or equal to standard deviation ใช่ ทำไมรู้ไหมดูสูตรก็รู้แล้ว ตอนที่คุณหา mean absolute deviation นะ คุณหา n ตรงนี้ใช่ปะแต่ตอนที่คุณหา SD คุณต้องหารสมมติเป็น population ก็ได้ คุณหาร n แล้วหา SD คุณเท่านั้นต้องเอา top square root อีกทีถูกปะแปลว่าจริงๆคุณหาร n หรือคุณหาร n square root n SD อ่ะตัว SD ตัว SD อ่ะอย่างเงี้ยตัวเนี้ยคุณหาร n หรือคุณหาร square root n square root n มาตาม MAD มันหารอะไรมันหารตัวบนเนี่ยใกล้เคียงกันเพราะตัวบนคืออันนี้ยกกำลังสองพอ square root มันก็คือกลับมาไม่ใช่ยกกำลังสองถูกปะตัวบนเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ตัวล่างเนี่ยของคุณเนี่ยถ้าเป็น population เป็นตัว SD คุณหารด้วย root n แต่ MAD คุณหารด้วย n ถูกไหมหารด้วย n คือคุณหารมันเยอะกว่า root n อยู่แล้วฉะนั้น
MAD มันก็เลยจะต้องน้อยกว่าเอาใหม่นะตอนคุณดู MAD ตรงเนี้ยคุณดู MAD ตรงเนี้ยคุณเอารวมกันแล้วหาร n ถูกไหมถูกป่ะซึ่งอันนี้ยกกำลัง1ใช่ไหมแต่คุณดู variance ตรงนี้ถูกป่ะคุณเอามันยกกำลัง2แล้วรวมกันใช่ไหมแล้วถอดแล้วหาร n แล้วก็ถอดสแควร์รูทเป็น SD ถูกป่ะไอ้ตรงเนี้ยรวมกันแล้วพอคุณถอดสแควร์รูทมันก็ใกล้เคียงกับไม่ถอดก็คือใกล้เคียงกับรวมกันแหละถูกป่ะไม่เท่ากับเป๊ะหรอกแต่ใกล้ๆกันนะครับตัวนี้พอคุณหาร n กับคุณถอดสแควร์รูททั้งหมดเนี่ยราคาเป็นถอดสแควร์รูทหารด้วยสแควร์รูท n ถูกป่ะชั้นตัวบนเนี่ยสมมติตัวบนใกล้กันตัวล่างหาร n กับหารรูท n อะไรจะเยอะกว่ากันหารรูท n ต้องเยอะกว่าเพราะ n มันเยอะกว่ารูท n ถูกไหมฉะนั้น MAD มันก็เลยต้องน้อยกว่า SD sample variance นะครับจากตรงเนี้ยไปดูเองนะคำนวณแบบ variance นะครับ เวิร์กช็อปมีเวิร์กช็อปมีหมดเลย มีหมดฉะนั้นพวกนี้มันแค่สูตรคำนวณนะครับกลับไปดูเอาเองนะครับผมว่ายังง่ายๆ